1 2 3กินได้พูดด้วยน่ะพูดด้วยก็ร้องด้วยอะไรนี้แหละก็เหมือนไปนั่นสินค้ากินได้ที่ยังรับปากเลยรับไปแล้วด้วยร้องอะไรวันที่5 ถึงวันที่ 12แต่ถ้าเรารับนะก็จะมีงานเรื่อยๆเขาจะมีงานเดือนละมีเรื่อยๆรู้จักที่นู่นจากที่นี่อย่างเงี้ยที่เรารับก็จะมีงานเรื่อยๆมันก็ดีไงเปลี่ยนไปเลยเจนมั่งเลยดาวมั่งพักกันไปแล้วเราก็ต้องฝึกพูดด้วยก็เหมือนเราไปโฆษณาสินค้าอะไรกับด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูรายละเอียดอีกทีแต่เขาก็จ้างนักร้องไปจ้างนักร้องไปราคานี้อะไรเงี้ยงานเต๊ะเมื่อไรจะเสร็จจะไปได้เมื่อไรน่าจะทันวันที่5